เรื่องราวมันได้เริ่มต้นขึ้นตอนที่โอดิซิอุสได้ประกาศชัยชนะเหนือไซคลอปส์ตัวหนึ่งครับแต่ตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่าเขากำลังเล่นผิดคนเพราะยักษ์ตาเดียวตัวนี้คือลูกของโพไซดอนครับคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักโพลิฟิมัสไซคลอปส์ยักษ์ตาเดียวทรงพลังผู้ที่เปลี่ยนเรื่องราวการเดินทางของวีรบุรุษกรีกให้กลายเป็นฝันร้ายครับเมื่อพูดถึงไซคลอปส์ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคงเป็นยักษ์ร่างมหึมาซึ่งมีดวงตาเพียงข้างเดียวอยู่กลางหน้าผากชื่อไซคลอปส์มีความหมายในทำนองว่าผู้มีดวงตากลมและรูปลักษณ์นี้ก็กลายเป็นหนึ่งในภาพจำที่โดดเด่นที่สุดของตำนานกรีกแต่สิ่งที่น่าสนใจคือไซคลอปส์ในตำนานไม่ได้มีที่มาแบบเดียวกันทั้งหมดในมหากาพย์ทีโอโกนีของเฮซิออสไซคลอปส์รุ่นแรกคือบุตรของไกอาเทพีแห่งผืนโลกและยูเรนัสเทพแห่งท้องฟ้าพวกเขามีอยู่3ตนได้แก่บรอนทีสสโตโรพิสและอาร์จิสไซคลอปส์ทั้ง3ไม่ได้เป็นยักษ์ป่าเถื่อนที่คอยจับมนุษย์กินแต่เป็นช่างฝีมือระดับเทพผู้ครอบครองทั้งพละกำลังความชำนาญและความสามารถในการสร้างอาวุธพวกเขาคือผู้มอบเสียงฟ้าร้องสายฟ้าและอาวุธอันทรงพลังให้แก่ซุสจนกลายเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้เหล่าเทพโอลิมเปียนได้รับชัยชนะนี่คือไซคลอปส์แห่งยุคกำเนิดจักรวาลผู้สร้างอาวุธให้เทพเจ้าแต่ไซคลอปส์ที่โอดิซิอุสได้พบกลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในดีโอดิซีโฮเมอร์พาเราไปพบกับไซคลอปส์อีกกลุ่มหนึ่งพวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ในโรงตีเหล็กของเหล่าเทพแต่กระจายตัวอยู่ตามถ้ำบนยอดเขาและหน้าผาริมทะเลดินแดนของพวกเขาอุดมสมบูรณ์ข้าวสาลีข้าวบาเล่และองุ่นเติบโตขึ้นเองโดยแทบไม่ต้องเพาะปลูกแต่ไซคลอปส์กลับไม่สร้างเมืองไม่มีสภาไม่มีกฎหมายร่วมกันและไม่มีช่างต่อเรือที่จะพาพวกเขาออกไปพบโลกภายนอกไซคลอปส์แต่ละตัวอาศัยอยู่แยกกันและปกครองครอบครัวตามความต้องการของตัวเองพวกเขาไม่สนใจเพื่อนบ้านและไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของมนุษย์หรือเทพองค์ใดดังนั้นไซคลอปส์ของโฮเมอร์จึงไม่ใช่เพียงสิ่งมีชีวิตตาเดียวแต่เป็นภาพแทนของโลกที่อยู่นอกเหนืออารยธรรมโลกที่ไม่มีกษัตริย์ไม่มีกฎหมายและไม่มีกฎแห่งการต้อนรับคอยปกป้องผู้มาเยือนและไซคลอปส์ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนแห่งนี้มีชื่อว่าโพลีฟิมัสไม่ใช่หนึ่งในไซคลอปส์3พี่น้องผู้สร้างสายฟ้าและต้นฉบับก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นลูกหลานของพวกนั้นโดยตรงบิดาของเขาคือโพไซดอนเทพผู้ปกครองท้องทะเลพายุและแผ่นดินไหวส่วนมารดาของเขาคือโทโอซานางพรายแห่งท้องทะเลผู้เป็นธิดาของฟอร์คิสเทพโบราณที่เกี่ยวข้องกับอันตรายซึ่งซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทรนั่นหมายความว่าสายเลือดทั้ง2ด้านของโพลิฟิมัสล้วนเชื่อมโยงกับท้องทะเลโฮเมอร์ไม่ได้เล่าถึงวัยเด็กของเขาและไม่ได้บอกว่าโพไซดอนเคยเลี้ยงดูหรือใช้ชีวิตร่วมกับบุตรคนนี้หรือไม่สิ่งที่ต้นฉบับเปิดเผยมีเพียงว่าโพลิฟิมัสยอมรับโพไซดอนเป็นบิดาและเชื่อว่าเทพแห่งท้องทะเลก็ประกาศยอมรับเขาเป็นบุตรเช่นกันสายสัมพันธ์ของทั้งสองอาจไม่เคยถูกแสดงออกผ่านฉากอบอุ่นระหว่างพ่อกับลูกแต่ในวันที่โพลิฟิมัสเรียกหาโพไซดอนก็ได้ยินเสียงของเขาและสิ่งนั้นจะกลายเป็นพลังที่อันตรายยิ่งกว่าร่างกายขนาดมหึมาของเขาซะอีกโพลิฟิมัสอาศัยอยู่เพียงลำพังภายในถ้ำขนาดใหญ่เลี้ยงฝูงแกะและแพะผลิตนมและชีสและแยกตัวออกจากไซคลอปส์ตัวอื่นโฮเมอร์เปรียบรูปร่างของเขากับยอดเขาสูงที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่เหนือภูเขาลูกอื่นเขามีพละกำลังมหาศาลสามารถยกก้อนหินที่มนุษย์หลายคนไม่อาจขยับและใช้มันปิดปากถ้ำได้อย่างง่ายดายเมื่อเขาโกรธเขาสามารถฉีกก้อนหินจากหน้าผาแล้วขว้างออกไปในทะเลแรงกระแทกทำให้น้ำปั่นป่วนจนเกิดคลื่นขนาดใหญ่ซึ่งเกือบซัดเรือของโอดิซิอุสกลับเข้าหาฝั่งแต่ดวงตาของโพลิฟิมัสไม่ได้ยิงลำแสงและเขาไม่มีเวทมนต์ลึกลับอย่างที่เรื่องแต่งสมัยใหม่มักนำเสนอพลังของเขาคือร่างกายขนาดใหญ่ความแข็งแรงความทนทานและสายเลือดเทพเจ้าอย่างไรก็ตามใต้รูปลักษณ์ที่น่ากลัวเขาก็มีอีกด้านหนึ่งเช่นกันโพลิฟิมัสดูแลฝูงสัตว์อย่างเป็นระเบียบเขารีดนมแยกลูกสัตว์และรู้จักแกะแต่ละตัวเป็นอย่างดีหลังสูญเสียดวงตาเขายังพูดกับแกะตัวโปรดด้วยความเศร้าราวกับหวังว่าสัตว์เพียงตัวเดียวที่เขารักจะสามารถตอบกลับมาได้
เขาจึงไม่ใช่อสูรที่ไร้สติปัญญาแต่เขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกมีความภาคภูมิใจและมีความโหดร้ายมากพอที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนที่ก้าวเข้ามาในถ้ำต้องหวาดกลัวหลังสงครามทรอยสิ้นสุดลงโอดิซิอุสออกเดินทางกลับบ้านพร้อมกองเรือแต่พายุและกระแสน้ำได้พาเข้ามาถึงดินแดนของเหล่าไซคลอปส์โอดิซิอุสเลือกชาย12คนเดินทางข้ามไปสำรวจชายฝั่งและพบถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยฝูงสัตว์ตะกร้าชีสและภาชนะใส่นมลูกเรือเสนอให้ขโมยอาหารกับสัตว์บางส่วนแล้วรีบกลับไปยังเรือก่อนที่เจ้าของจะกลับมาแต่โอดิซิอุสปฏิเสธเขาต้องการพบเจ้าของถ้ำและคาดหวังว่าจะได้รับของขวัญตามธรรมเนียมการต้อนรับแขกของชาวกรีกการตัดสินใจอยู่รอนั้นทำให้ทุกคนติดอยู่ภายในเมื่อโพลิฟิมัสกลับมาพร้อมฝูงแกะเขากลิ้งก้อนหินขนาดมหึมาปิดทางเข้าก่อนจะสังเกตเห็นคนแปลกหน้าที่กำลังกินเสบียงของเขาโอดิซิอุสพยายามเรียกร้องสิทธิ์ของผู้มาเยือนโดยอ้างถึงซุสเทพผู้คุ้มครองคนแปลกหน้าและกฎแห่งการต้อนรับแต่โพลิฟิมัสไม่สนใจเขาประกาศว่าไซคลอปไม่เกรงกลัวซุสเพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าจากนั้นจึงคว้าลูกเรือ2 คนขึ้นมาและกินพวกเขาต่อหน้าทุกคนโอดิซิอุสคิดจะใช้ดาบสังหารยักษ์ในขณะที่หลับแต่ไม่นานก็ต้องหยุดลงมือเพราะคิดได้ว่าต่อให้ฆ่าโพลิฟิมัสพวกเขาก็ไม่มีทางเคลื่อนก้อนหินที่ปิดปากถ้ำออกไปได้พวกเขาจะชนะยักษ์แต่ตายในหลุมศพเดียวกับมันทางรอดจึงไม่ใช่การใช้กำลังแต่ต้องเป็นการใช้อุบายที่ทำให้โพลิฟิมัสยังมีชีวิตอยู่และเปิดประตูให้พวกเขาด้วยตัวเองวันต่อมาโอดิซิอุสพบกระบองไม้ขนาดใหญ่ภายในถ้ำเขากับลูกเรือนำมันมาเหลาเป็นปลายแหลมแล้วซ่อนไว้ใต้กองมูลสัตว์เพื่อรอเวลาที่เหมาะสมในตอนเย็นโพลิฟิมัสกลับเข้ามาและกินลูกเรือเพิ่มอีก2 คนโอดิซิอุสจึงนำไวน์รสเข้มข้นที่ติดตัวมามอบให้กับเขายักษ์ผู้ไม่คุ้นเคยกับเครื่องดื่มที่รุนแรงเช่นนี้ดื่มซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนจะเริ่มสูญเสียการควบคุมตัวเองเมื่อโพลิฟิมัสถามชื่อโอดิซิอุสก็ตอบว่าข้าชื่อไม่มีใครยักษ์หลงเชื่อและมอบของขวัญตอบแทนด้วยคำสัญญาว่าเขาจะกินไม่มีใครเป็นคนสุดท้ายไม่นานโพลิฟิมัสก็ล้มลงและหลับสนิทโอดิซิอุสกับคนที่เหลือนำไม้ปลายแหลมไปเผาไฟก่อนจะรวบรวมกำลังทั้งหมดแทงมันเข้าไปในดวงตาเพียงข้างเดียวของยักษ์เสียงร้องของโพลิฟิมัสดังก้องไปทั่วภูเขาไซคลอปส์ตัวอื่นรีบออกมาถามว่าใครทำร้ายเขาคำตอบที่พวกมันได้รับคือไม่มีใครทำร้ายข้าเมื่อได้ยินเช่นนั้นไซคลอปส์ตัวอื่นก็คิดว่าไม่มีศัตรูอยู่ภายในถ้ำและปล่อยให้โพลิฟิมัสเผชิญความเจ็บปวดตามลำพังรุ่งเช้ายักษ์ตาบอดนั่งขวางอยู่ตรงทางออกเขาใช้มือลูบหลังแกะทุกตัวเพื่อป้องกันไม่ให้นักรบกรีกซ่อนตัวหลบหนีแต่โอดิซิอุสคาดการเรื่องนี้ไว้แล้วเขาผูกลูกเรือไว้ใต้ท้องแกะส่วนตัวเขาเองเกาะอยู่ใต้แกะตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดโพลิฟิมัสสัมผัสแผ่นหลังของพวกมันโดยไม่รู้เลยว่าศัตรูกำลังเคลื่อนผ่านมือของเขาไปทีละคนและในที่สุดโอดิซิอุสกับผู้รอดชีวิตก็กลับถึงเรือพาฝูงแกะออกจากเกาะและแล่นหนีจากยักษ์ตาเดียวได้สำเร็จแผนของเขาคงสมบูรณ์แล้วหากเขาจากไปอย่างเงียบๆแต่เมื่อเรือแล่นออกห่างจากชายฝั่งโอดิซิอุสหันกลับไปตะโกนเยาะเย้ยโพลิฟิมัสยักษ์ตาบอดจึงฉีกก้อนหินจากหน้าผาแล้วขว้างตามเสียงออกไปก้อนหินตกลงข้างเรือจนเกิดคลื่นขนาดใหญ่เกือบผลักเรือของพวกเขากลับเข้าหาชายฝั่งลูกเรือทุกคนต่างขอร้องให้โอดิซิอุสหยุดพูดก่อนที่ยักษ์จะระบุตำแหน่งแล้วขว้างก้อนหินถูกเรือแต่โอดิซิอุสไม่ยอมเงียบการเอาชนะศัตรูไม่เพียงพอสำหรับเขาต้องการให้โลกรู้ว่าใครคือผู้ที่ใช้สติปัญญาโค่นยักษ์ตาเดียวลงได้เขาจึงตะโกนบอกชื่อจริงออกไปหากมีใครถามว่าใครเป็นผู้ทำให้เจ้าตาบอดจงบอกพวกเขาว่าคนคนนั้นคือโอดิซิอุสผู้ทำลายเมืองบุตรของเลอทิสจากเกาะอิทากาทันทีที่ได้ยินชื่อโพลิฟิมัสก็รู้ว่าคำทำนายเก่าแก่ได้กลายเป็นจริงผู้พยากรณ์นามว่าเทเลมุสเคยเตือนไว้ว่า
วันหนึ่งเขาจะสูญเสียดวงตาด้วยฝีมือของชายที่ชื่อโอดิซิอุสแต่ยักษ์เคยจินตนาการว่าศัตรูผู้นั้นต้องเป็นนักรบร่างสูงใหญ่มีพละกำลังทัดเทียมกับเขาไม่เคยคิดว่าคนที่ทำลายดวงตาของเขาจะเป็นมนุษย์ที่ตัวเล็กกว่าและเอาชนะเขาด้วยวายกับคำโกหกแค่คำเดียวตอนนี้โพลิฟิมัสมีสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดชื่อของศัตรูบ้านเกิดของศัตรูและชื่อบิดาของศัตรูข้อมูลทั้งหมดที่จำเป็นต่อการกล่าวคำสาปโพลิฟิมัสยกมือขึ้นสู่ท้องฟ้าและเรียกหาโพไซดอนเขาขอให้บิดาทำให้โอดิซิอุสไม่มีวันเดินทางกลับถึงบ้านแต่หากโชคชะตากำหนดไว้แล้วว่าเขาต้องได้กลับไปยังอิธากาก็ขอให้เขากลับอย่างล่าช้าและเต็มไปด้วยความทุกข์สูญเสียลูกเรือทั้งหมดและเดินทางกลับด้วยเรือของคนอื่นและพบกับปัญหาใหญ่รออยู่ในบ้านของตัวเองโพไซดอนได้ยินคำอธิษฐานนั้นเทพแห่งท้องทะเลไม่ได้ตามล่าโอดิซิอุสเพราะโพลิฟิมัสเป็นผู้บริสุทธิ์ยักษ์ตาเดียวปฏิเสธกฎแห่งการต้อนรับและสังหารลูกเรือไปถึง6 คนแต่ความยุติธรรมของเหล่าเทพไม่ได้ทำงานเหมือนศาลของมนุษย์สำหรับโพไซดอนการทำให้บุตรของเขาตาบอดแล้วยังตะโกนประกาศชื่อเพื่อเยาะเย้ยคือการท้าทายเกียรติและอำนาจของผู้เป็นบิดาโดยตรงยิ่งไปกว่านั้นโพลิฟิมัสไม่ได้ขอให้ลงโทษศัตรูที่ไร้ชื่ออีกต่อไปเขาระบุตัวผู้กระทำได้อย่างชัดเจนโอดิซิอุสรอดออกมาจากถ้ำได้ด้วยการไม่มีชื่อแต่กลับมอบชื่อคืนให้ศัตรูด้วยความหยิ่งทะนงของตัวเองโพไซดอนไม่อาจสังหารเขาได้โดยตรงเพราะชะตากรรมยังกำหนดว่าโอดิซิอุสจะได้กลับบ้านแต่เทพแห่งท้องทะเลสามารถขัดขวางทำให้หลงทางและเปลี่ยนทะเลทุกแห่งที่เขาต้องแล่นผ่านให้กลายเป็นอุปสรรคได้นี่ไม่ได้หมายความว่าภัยพิบัติทุกอย่างหลังจากนั้นเกิดจากโพไซดอนเพียงคนเดียวหลายครั้งลูกเรือของโอดิซิอุสสร้างความผิดพลาดขึ้นเองและโฮเมอร์ก็บอกอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเสียชีวิตเพราะการกระทำอันประมาทของตัวเองแต่คำสาปของโพลิฟิมัสกลับทำนายจุดจบของการเดินทางได้อย่างน่ากลัวโอดิซิอุสกลับถึงบ้านอย่างล่าช้าลูกเรือของเขาเสียชีวิตทั้งหมดเขาต้องอาศัยบนเรือของชาวฟีเอเชียนเดินทางกลับอิธากาและเมื่อไปถึงเขาก็พบว่าบ้านของตัวเองเต็มไปด้วยชายที่กำลังแย่งชิงภรรยาทรัพย์สินและบัลลังก์ของเขาทุกสิ่งที่โพลิฟิมัสขอไว้เกิดขึ้นจริงในค่ำคืนที่ถ้ำแห่งนั้นโพลิฟิมัสพ่ายแพ้ให้แก่สติปัญญาของโอดิซิอุสเขาสูญเสียดวงตาฝูงแกะและไม่สามารถหยุดศัตรูที่กำลังหลบหนีได้แต่โอดิซิอุสก็ไม่ได้จากไปในฐานะผู้ชนะอย่างแท้จริงเพราะความต้องการชื่อเสียงทำให้เขาเปลี่ยนชัยชนะที่สมบูรณ์แบบให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวนานและเต็มไปด้วยความสูญเสียโพลิฟิมัสสูญเสียดวงตาข้างเดียวที่เขามีแต่โอดิซิอุสต้องสูญเสียลูกเรือทั้งหมดและใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะได้เห็นบ้านของตัวเองยักษ์ตาเดียวจึงไม่ใช่เพียงสัตว์ประหลาดอีกตัวที่วีรบุรุษต้องเอาชนะแต่มันเป็นผู้เปลี่ยนทิศทางของมหากาพย์ดิโอดิสซีไปตลอดกาลและทั้งหมดนั้นเริ่มต้นขึ้นจากคำพูดเพียงไม่กี่คำของชายที่ไม่สามารถจากไปอย่างเงียบๆได้หากชอบเรื่องราวจากตำนานกรีกในมุมที่ลึกกว่าที่เคยได้ยินฝากกดติดตามช่องบิวบอนไว้ด้วยนะครับและคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าครั้งต่อไปอยากให้เราพาไปรู้จักตัวละครไหนจาก The Odyssey กันต่อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ